สวัสดีครับวันนี้จะมาทำน้ำหมักปลากัดนะครับสูตรสำหรับปี 2025 ที่เห็นนี้ก็คือใบหูกวางแห้งนะครับเดี๋ยวก็จะมาแช่น้ำล้างให้สะอาดสำหรับใบหูกวางนะครับวิธีดูก็ง่ายๆนะครับเลือกดูที่ใบมันแข็งๆนะครับกรอบๆแบบนี้เลยนะครับต้องกรอบๆเวลาแบบนี้ขยำแล้วต้องแตกแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าขยำแล้วมันยังแบบเหนียวอยู่ก็แสดงว่าใบมันยังไม่ได้แห้งเต็มที่นะครับแล้วก็พยายามเลือกใบที่เป็นแบบไม่ได้มีแบบเป็นโรคนะครับก็คือไม่มีเชื้อราขาวๆหรือว่าด่างๆดำๆนะครับแล้วก็ใบที่เป็นแบบตุ่มๆตะปุ่มตะป่ำก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเป็นใบที่ติดเชื้อนะครับอาจจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับถ้าเกิดเอามาใช้ในการทำน้ำหมักเนี่ยก็จะทำให้ปลาป่วยได้ง่ายนะครับหรือไม่ก็ติดเชื้อตายไปเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะทำไว้20ลิตรนะครับก็ถือว่าเพียงพอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบ 100% นะครับเราก็ต้องเติมน้ำเปล่าลงไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เค็มจนเกินไปอันนี้เอามาล้างให้สะอาดนะครับก็แค่ล้างน้ำสะอาดธรรมดาก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องมาแช่ตัวยาด่างทับทิมอะไรนะครับหรือถ้าล้างแล้วเนี่ยมีเวลาก็สามารถเอาไปตากแดดอีกสัก 1-2 วันได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมจะล้างแค่รอบเดียวแล้วก็จะลงทำน้ำหมักเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าปลาจะมาถึงแล้วไม่มีเวลาที่จะมาตากแดดซ้ำอีกรอบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปในถังนี้นะครับเป็นถัง20ลิตรใช้เวลา7วันนะครับเดี๋ยวสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นนะครับเรื่อยๆนี่ขนาดแช่น้ำล้างไว้แค่แป๊บเดียวนะครับน้ำก็ออกเป็นสีเหลืองๆแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ACP ผสมลงไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นยากักโรคครับสำหรับปลาสวยงามป้องกันไวรัสและแบคทีเรียนะครับจะใส่ในอัตราส่วน1ช้อนนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับสำหรับทำน้ำหมักปลากัดไม่มีสารตกค้างนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดภัยต่อปลาแน่นอนและที่สำคัญคือเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่ฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียไวรัสต่างๆได้เป็นดีนะครับโดยไม่ทำให้ปลาดื้อยาเพราะว่าไม่ใช่ยาปฏิชีวนะถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเราจะใช้อะไรไม่จำเป็นต้องเป็นสมัยก่อนหรอกสมัยนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่ก็คือการทำน้ำหมักปลากัดแบบนี้เราก็จะใส่พวกยาแก้อักเสบนะครับยาแก้อักเสบคนลงไปด้วยนะครับ1เม็ดหรือ2เม็ดเนี่ยแบบนั้นนะครับจะทำให้ปลาดื้อยานะครับเพราะว่ามันเป็นยาปฏิชีวนะนะครับอาจจะส่งผลเสียต่อปลาด้วยนะครับในระยะยาวสำหรับสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเบสิกทั่วไปนะครับไม่ได้มีเพิ่มเติมเสริมอะไรลงไปถ้าเกิดใครมีสูตรอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นสูตรลับเฉพาะก็สามารถใส่ลงไปในขั้นตอนการหมักนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นปลากัดสายกัดเนี่ยก็จะใส่ตะไคร้แห้งลงไปด้วยก็ได้นะครับแต่นี้ผมจะทำเป็นน้ำหมักสำหรับปลากัดสวยงามนะครับก็คือแค่นี้ก็เพียงพอทีนี้นะครับมันก็จะมีคำถามนะครับว่าทำไมนะครับบางคนเลือกที่จะใช้ฉีกใบนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในโหลปลากัดเลยไม่ทำน้ำหมักแบบนี้แบบนั้นก็ได้นะครับไม่ได้ผิดอะไรแต่มันจะเหมาะกับสายกัดมากกว่าเพราะว่าสายพัฒนาจนสวยงามมาแล้วเนี่ยแน่นอนเมื่อมันได้ความสวยมาเนี่ยปลามันก็จะอ่อนแอลงนะครับการที่เราเอาใบเนี่ยฉีกแล้วก็ใส่ไว้ในโหลเลยเนี่ยบางทีมันเปื่อยยุ่ยนะครับมันจะเป็นที่หมักหมมและสะสมของแบคทีเรียได้นะครับมันก็จะส่งผลให้ปลาป่วยตามมาได้แต่ถ้าเป็นสายกัดพวกปลากัดหม้อมาเลอะไรพวกนี้โอเคปลาพวกนั้นมันแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำน้ำหมักแบบนี้ก็ได้จะฉีกเป็นใบใส่ลงไปก็ได้นะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมแนะนำให้ทำเป็นน้ำหมักแบบนี้จะดีกว่านะครับหลังจากผ่านไปแล้ว7วันนะครับมาดูน้ำหมักกันสีที่ได้นะครับก็ประมาณนี้เมื่อวานผมตักแบ่งไปประมาณ2ขันนะครับไปใส่ในอ่างเพาะพันธุ์สีไม่ได้เข้มมากนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคใช้ได้นะครับถ้าอยากให้เข้มกว่านี้ก็ต้องใส่ใบหูกวางเยอะๆนะครับสำหรับปลาที่ลงใหม่นะครับก็ใช้เกลือสัก1 กำมือครับแบบนี้นะครับใส่ผสมลงไปครับ
แล้วก็คนให้เกลือละลายจะใช้ในกรณีที่ลงปลาใหม่เท่านั้นนะครับถ้าเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำระหว่างอาทิตย์เนี่ยก็จะไม่ใส่เกลือนะครับจะใช้สำหรับครั้งแรกนะครับสำหรับการลงปลาใหม่แล้วก็ช่วงที่มีปลาป่วยนะครับปลาที่เห็นชุดนี้ทั้งหมดนะครับก็ได้ลอยปรับอุณหภูมิน้ำไว้คืนหนึ่งเลยนะครับจะมีลงแค่เป็นบางคู่นะครับปลากัดชุดนี้นะครับผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์แรกเนี่ยจะให้น้ำสีเข้มหน่อยครับก็คือแบบนี้เลยเดี๋ยวพอสัปดาห์ต่อไปเนี่ยก็จะค่อยๆถอนสีน้ำให้จางลงให้มันจางลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมจะให้ปลาเนี่ยอยู่แบบน้ำใสๆเนี่ยเดือนหนึ่งก็คือให้อยู่น้ำใสเลย7 วันหรือ1 อาทิตย์เนี่ยเพราะฉะนั้นพอเข้าสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็จะค่อยเริ่มใสไปเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำใสสมบูรณ์แบบ 100% นะครับแล้วเดี๋ยวพออาทิตย์ต่อมาก็เริ่มหมักให้น้ำเข้มแบบนี้ใหม่นะครับก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับสูตรน้ำหมักใบหูกวางใส่ ACP นะครับเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ